ในอนิเมะวันพีซตอนที่ 1117 ในขณะที่เผ่ามังกรฟ้าคนหนึ่งเนี่ยกำลังจะสังหารทาสที่ใช้งานไม่ได้แล้วในตอนนั้นเองคาราสึก็ได้โผล่มาช่วยทาสคนนั้นเอาไว้และเราเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเหล่าแม่ทัพของคณะปฏิวัติเนี่ยก็ได้โผล่มาเพื่อที่จะมาโจมตีเมริจัวและปลดปล่อยทาสให้เป็นอิสระแต่ในระหว่างนั้นเองพลเรือเอกฟูจิโทระและริวคุกิวเนี่ยก็ได้โผล่มาการมาของ2คนนี้เนี่ยถึงก็ทำให้คาราสึเนี่ยชะงักเลยนะและจากนั้นเนี่ยก็ได้เกิดการปะทะกันขึ้นแต่ในการปะทะเนี่ยฝั่งฟูจิโทระและริวคุกิวเนี่ยจะไม่สามารถที่จะต่อสู้แบบอิสระได้เพราะว่าพวกเขาเนี่ยต้องระวังไม่ให้ไปโดนเผ่ามังกรฟ้าแต่ดูเหมือนว่าฟูจิโทระเนี่ยดูแล้วจะไม่ค่อยทำตามคำสั่งสักเท่าไหร่เพราะเขาเนี่ยได้คิดที่จะดึงอุกกาบาตลงมาแต่ริวคุกิวเนี่ยก็ห้ามเอาไว้